สวัสดีครับป๊อกไมซ์เซ็ตครับปฏิเสธไม่ได้ว่าชื่อของป๊อกไมซ์เซ็ตคงไม่คุ้นหูมากนักเมื่อเทียบกับชื่อป๊อกเซ็นทรัลหรือป๊อกจิราธิวัฒน์ทายาทตระกูลมหาเศรษฐีแสนล้านอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ทุกคนเห็นว่าชีวิตเขาช่างเพอร์เฟกต์และมีทุกอย่างพร้อมตั้งแต่เกิดมาก็เหมือนเด็กทั่วไปเหมือนลูกๆผมทั่วไปแต่ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เขาก็เกเรมากกว่าคนอื่นต้องมากหน่อยถ้าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ของคนอื่นประมาณ 50%นะแต่ของป๊อกก็ประมาณสัก70-75%เขาก็เล่นละครลำละครของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะได้ทางสายที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็จะได้ทางคุณพ่อเขาด้วยทางคุณปู่ทางด้านธุรกิจเขาจะได้พอๆกันเลยนะคะเขาก็นอนติดเรามากนะเพราะเช่นเวลานอนกันเนี่ยเขาชอบเอามือมาเกาคิ้วผมนะเกาบางทีหนักเข้าเกามันเขี้ยวมันกัดเลยมันตอนแรกเกาแล้วถอนคุณดูคิ้วผมหายหมดนะแต่ว่าอยู่ดีๆมันเขี้ยวกัดถอนเลยโอ้ชีวิตในวัยเด็กของเขาผ่านความสนุกสนานมากมายและมีสิ่งหนึ่งที่เขาชอบนั่นก็คือดนตรีผมเป็นคนเองที่แนะนำผมเป็นคนเองซื้อกีตาร์ให้เขาเล่นแต่ไม่ใช่หวังว่าเขาจะไปร้องเพลงจริงจังอะไรอย่างนั้นกีตาร์คลาสสิกผมจำได้กีตาร์ตัวนั้นเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ผมได้ครอบครองก็ตั้งแต่วันนั้นมันก็ทำให้เราถามว่าเปลี่ยนชีวิตเราไหมผมว่าก็เป็นไปได้นะเปลี่ยนได้นะเพราะว่าจะเรียกได้ว่าทุกอย่างมันคงเป็นเหมือนเส้นทางของมันแหละมั้งถ้าเกิดเราไม่มีกีตาร์ตัวนั้นเราคงไม่ได้ไปรู้สึกชอบหรือลึกซึ้งกับดนตรีแนวนั้นหรืออะไรแบบนี้มันคงเหมือนเป็นแบบเป็นคล้ายๆจิ๊กซอว์ที่มันต่อกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่มีกีตาร์ตัวนั้นมันก็อาจจะขาดอะไรบางอย่างไปเหมือนกันแต่ก็เป็นสิ่งที่เราแอบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เหมือนเรียกว่าเป็นฮ็อบบี้ดีกว่าเป็นฮ็อบบี้ตั้งแต่เด็กและชอบแต่ด้วยธุรกิจของครอบครัวที่เขาถูกวางตัวไว้ว่าต้องมาช่วยกิจการที่บ้านเขาจึงถูกส่งไปเรียนที่อเมริกาเพื่อการต่อยอดด้านการบริหารธุรกิจของที่บ้านผมความจริงนะผมวางแผนว่าเขาจะมาช่วยหนึ่งโรงแรมหรือทำหนังสือพิมพ์ Bangkok Post ก็คุยกับเขาทุกคืนโดยหลักการของ Family ทุกคนต้องมาช่วย Family ทำงานบอกจะทำงานโรงแรมก็ได้ไปทำ Department Store ก็ได้ไปอันไหนก็ได้แต่ต้องเป็นของ Familyตั้งแต่เกิดมาเราก็น่าจะเข้าใจกันดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าผมเกิดมาในครอบครัวคนจีนคุณปู่ก็มาเรือแล้วก็มาอยู่เมืองไทยแล้วก็สร้างรากฐานกับภรรยาแล้วก็มีลูกคุณปู่มีคุณพ่อผมคุณลุงคุณอาที่เขาช่วยกันทำงานขึ้นมาแน่นอนเราตั้งแต่เกิดเรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำงานกับพวกเขาทำงานให้กับครอบครัวเราไม่น่าจะมีทางเลือกอื่นหรืออะไรเลยสุดท้ายเพราะยังไงสุดท้ายก็ต้องทำงานให้กับที่บ้านอยู่ดีพ่อน่าจะรู้ว่าชอบฟังเพลงแต่พ่อไม่รู้ว่าทำเพลงค่อนข้างมั่นใจว่าพ่อไม่รู้เพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนที่ทำงานเยอะมากแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กับผมหรอกแล้วก็คุณพ่อเองอาจจะไม่ได้รู้เรื่องลึกๆถึงสิ่งที่ผมชอบหรือสิ่งที่ผมทำมากสักเท่าไหร่เขาก็เป็นคนชอบเก็บเรื่องพอสมควรนะ
เจ้าเก็บเรื่องคือไม่ได้เล่าบางอย่างให้พ่อเขาฟังอะไรเงี้ย ผมไม่อยากเป็นคนแบบ ลืมบุญคุณคน ผมมีวันนี้ได้ เพราะคุณพ่อคุณแม่ และตระกูลของผมใช่ แต่อเมริกาไม่ใช่ที่ที่ให้ความรู้ด้านบริหารธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่ที่นี่กลับเป็นสถานที่ที่หล่อหลอมความเป็นตัวตนของเขา และความชอบในสไตล์เพลงฮิปฮอปให้มากยิ่งขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาตกหลุมรัก นั่นก็คือรอยสัก ตกใจนะตกใจก็ไปสลักชื่อภาษาจีนนะแล้วก็ตกใจเขาก็หัวเราะกักมีนิดหน่อย แต่แล้วก็เปิดดูอีกทีรูปหน้าผมอยู่หน้าเนี่ยเกือบจะเป็นลม เห็นหน้าตัวเองเป็นลมเลย แล้วเปิดข้างหลังอีกเป็นรูปแม่เขาอีก ตอนแรกก็ไม่สักนิดๆหน่อยๆก็เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าตอนหลังมาสักรูปเราข้างหลังเนี่ยค่ะเราก็เลยไม่รู้จะว่ายังไง ก็เลยเห็นมาเอาใจขนาดนี้ก็เลยต้องเงียบๆไป ผมบอกเอ้ยป๊อกทำไมทำอย่างนี้อะไรไปลบออกนะลบได้ไหมอะไรผมบอกมันลบไม่ได้ละ แล้วคุณปู่ไม่ได้ห้ามเขาเหรอครับว่าอย่าสักอีกเลยขอร้องละอะไรเงี้ยไม่ได้ห้าม ห้าม แต่เขาฟังไหมครับ ฮะ เขาฟังไหมครับ ฟังอะไรกลับมาเพิ่มอีกอะใช่ไปเพิ่มมาอะไรที่แขนเขินอะไรอีกอะไร แกะดำคนแรก ผมเอง ผมว่าเบสในตัวผมตั้งแต่เด็กคือผมชอบดนตรีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือศิลปะ คือพวกอาร์ตเพนติ้งพอเริ่มอินกับดนตรีมันก็มาจากดนตรีเหมือนกัน ศิลปินต่างชาติที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยโอ้โหแม่งเท่ว่ะมีรอยสักมีอะไรอย่างงี้สมัยก่อนที่ชอบมากๆก็ที่ฟังนะฮะ Limp Bizkit อย่างเงี้ย Slipknot อย่างเงี้ยสักกันแทบจะทั้งหมดเลย แล้วก็ไอดอลผมวง Blink-182 มือกลอง Travis Barker ยังเท่ชอบแน่นอนอเมริกาฮิปฮอปคือแบบว่าเมนสตรีมมากแล้วก็ไปที่ไหนเด็กก็ฟังแต่ฮิปฮอปหมดมันก็ทำให้เราเริ่มอินมากขึ้นเรื่อยๆอินขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ก็เริ่มไปศึกษาแล้วว่าเฮ้ยมีวงไหนบ้างแนวคนนี้ประมาณนี้แนวนี้ประมาณนี้ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนชื่อ Lawrence Academy เป็นโรงเรียนประจำนะฮะแล้วก็เวลาอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือว่าลองวีคเอนเวลาสมมติมีหยุดวันจันทร์กลายเป็นได้หยุด3วันใช่ไหมเราก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้กลับบ้านกับอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่โรงเรียนด้วยกันกับเราแล้วกลับไม่ได้เหมือนกันก็คือกลุ่มที่เขาได้ scholarship มาเล่นกีฬาก็คือพวกเพื่อนๆที่เป็นผิวสีทั้งหลายพวกนักบาสนักอเมริกันฟุตบอลพวกเนี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งก็อยากที่จะทำบีทก็เริ่มศึกษาหาวิธีทำบีทแต่แบบว่าซื้อ Mac มาสมัยนั้นก็ทำในนั้นแหละทำไปเรื่อยๆด้วยความที่เราตอนเด็กก็เราเล่นกีตาร์ได้เราเล่นเปียโนพอได้เราก็แบบโอเคลองทำไปเรื่อยๆทำมั่วไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนที่อยู่ที่นั่นอย่างที่บอกคนที่ไม่ได้กลับก็คือพวกเพื่อนผิวสีใช่ไหมเขาก็เดินไปเดินมาเราก็ทำเพลงเขาก็ได้ยินเขาบอกเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะบอกทำบีททำนู่นทำนี่เขาก็พูดง่ายๆคือเขาก็แบบว่าเหมือนเขาก็อยากมาแรปในนี้ทำอะไรเล่นกันนะเนาะผมก็ทำบีทเขาแรปก็ทำไปเรื่อยทำไปทำมาจนสุดท้ายเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันดีว่ะเราก็เลยอยากที่จะแรปเองบ้าง แต่ไม่ว่าจะกี่งานที่เขาทำกี่เพลงที่เขาแต่งจะมีมุมมองน่าสนใจขนาดไหนแต่คำว่าป๊อกเซ็นทรัลก็ทำให้คนกลุ่มหนึ่งดูถูกว่าสิ่งที่เขาได้มาเพียงเพราะว่าเขารวยอันนี้ผมไม่ได้ว่านะที่คนอื่นจะคิดหรือคนอื่นจะมองผมเป็นยังไงก็ตามผมเข้าใจดีเพราะว่าเราไม่ได้เห็นกันและกันทั้งหมดมันไม่ผิดหรอกที่จะคิดในรูปแบบอื่นๆแต่บางทีหลายๆคนก็ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้หรอกว่าชีวิตจริงผมเจออะไรบ้างแล้วก็
มีปัญหายังไงบ้าง แต่ละคนแต่ละเส้นทางแต่ละถนนของแต่ละคนเนี่ยจริงๆมันมีปัญหาหมดแหละ แต่ปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ผมกล้าพูดเลยว่าบางคนอาจจะมองว่าโหชีวิตผมอิจฉาเนาะที่จะได้อย่างงี้บางทีถ้ามองกลับกันผมก็อิจฉาพวกคุณเหมือนกัน บางทีผมก็อยากจะได้ในแบบที่พวกคุณได้เหมือนกันมันเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะแต่ละคนมันเจอปัญหาที่ไม่เหมือนกัน มันอยู่แล้วแน่นอนคือคนก็จะรู้สึกว่าแบบก็เพราะว่ารวยไงถึงได้มาทำได้ หรือบางคนที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นดารานักแสดงก็จะแบบว่าก็เพราะว่าพ่อแม่เธอเป็นดาราไงถึงได้แบบเข้ามาคือทุกคนต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็บอกเขานะไม่ว่าเขาจะทำงานที่ไหนเขาจะทำเพลงเขาจะทำธุรกิจเขาจะทำงานที่บ้านเขาก็ต้องเจออะไรแบบนี้ก็ต้องเจอว่าก็เพราะที่บ้านเพราะเงินเพราะอะไรแบบนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับเขาเขาไม่ชอบสำหรับคนอื่นตั้งใจทำแล้วแบบต่อเนื่องกันขนาดเนี้ยมันอาจจะแบบไวกว่านี้นี่คือแบบว่าทำตั้งแต่แบบโอ้ยอายุเท่าไหร่10 กว่าอะไรเงี้ยทำตั้งแต่อยู่เมืองนอกมาก็เริ่มทำMVคือเรามารู้ว่าเคยฟังเพลงแล้วมารู้ทีหลังว่าคือเพลงเขาคือเขาทำมาตั้งแต่ตอนนั้นและเพลงนั้นก็ดังด้วยนะแต่ว่ามันก็ด้วยความที่แบบไม่ได้มีค่ายแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นแบบอันเดอร์กราวด์หน่อยๆมันก็ค่อยๆเงียบหายไปก็ทำให้เรารู้ว่ามันช้ากว่าคนอื่นตอนนี้มันเหมือนแบบว่าทั้งด้านในและด้านนอกด้านในก็คือครอบครัวด้านนอกก็คือคนนอกครอบครัวฝันของผมจริงๆเนี่ยผมเคยเห็นหลายๆคนที่เขาเป็นแบบเขาจะเรียกว่าผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าโหดีจังเลยเนาะเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาอยู่กับมันได้แบบชีวิตที่แบบสบายเลยอย่างคนสักผมเนี้ยเขาวาดรูปเก่งมากแล้วเขาก็สามารถอยู่กับมันเป็นอาชีพเขาที่เขาเลี้ยงครอบครัวได้แล้วเขาก็มีความสุขกับมันเราเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้างจังเลยเนาะสิ่งที่เขากำลังตามหาความฝันของตัวเองอยู่นั้น แต่มันกลับทำลายความฝันของอีกคนอยู่ขอให้ความฝันที่ป๊อกคิดไว้ขอให้เป็นจริงดังที่เขาหวังไว้แต่อย่างน้อยที่สุดคุณพ่อก็ยังหวังเหมือนกันว่าป๊อกก็คงจะไม่ทิ้งคุณพ่อไปก็มาช่วยงานของคุณพ่อด้วยอันนี้ไม่ใช่หวังอย่างเดียวนะฝันด้วยความฝันหวังว่าความฝันของคุณพ่อคงจะเป็นจริงนะเป็นจริงของทั้งสองคนเราก็ไม่เคยนึกในมุมของเขาบ้างนะมาฟังทีมันก็อึกเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ appreciate นะผม appreciate มากนะที่ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้สนับสนุนในด้านของมุมมองของผมเนี่ยคือช่วยผลักดันใช่ไหมส่งเสริมอะไรแบบนี้แต่อีกทางหนึ่งก็คือผมก็ดีใจมากที่พ่อผมไม่เคยขวางผมเลยไม่เคยขัดผมไม่เคยสกัดหรือเอาอะไรมากั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นผมเห็นผมขอบคุณครับมาตลอดผมเคยคิดเลยว่าวันหนึ่งถ้าเกิดซึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดีในชีวิตนี้ถ้าเราไม่มีกันแล้วผมจะอยู่ยังไงผมเคยคิดนะผมจะอยู่ยังไงเพราะชีวิตนี้ผมอยู่กับเขามาตลอด
จนไปเมืองนอก ไม่เคยคิดเลยว่า จะร้องไห้ ผมมีวันนี้ได้เพราะเขา จริง ๆ เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิตฮิตฮิต หนึ่งเพลงเปลี่ยนชีวิต ประโยคนี้คนในวงการเพลงรู้กันดี และในที่สุด เขาก็มีเพลงฮิตที่มียอดวิวมากกว่า 250 ล้านวิว มันเหมือนกับเป็นการยอมรับในผลงานของเขา ในฐานะศิลปิน และยิ่งไปกว่านั้น ครอบครัวเริ่มเปิดใจ ยอมรับในสิ่งที่เขาตั้งใจทำมันจริง ๆ ภูมิใจอย่างมาก แต่ไม่นึกว่าเขาจะเป็นศิลปินขนาดนี้ได้ จากกีตาร์ตัวหนึ่งที่ผมซื้อให้เขาตอนเด็กๆเล่น แต่ไม่นึกว่าเขาจะมาทำ successful โดยเฉพาะเพลงวิบวับซึ่งผมฟังไม่เป็นอะไรเนี่ยร้องอะไรเนี่ยข่าวลงว่าคนดูเยอะแยะอะไรต่างๆเพื่อนฝรั่งอยู่ต่างประเทศเขาก็โทรมาแสดงความยินดีบอกเอ้ยนี่ลูกยูร้องเพลงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะอะไรก็3-4 รายนะคนที่อังกฤษที่อเมริกากับที่เยอรมันนะเขาก็บอกว่าลูกหลานฝรั่งอ่ะเขาฟังแล้วเข้ามาบอกว่าไอ้นี่คนไทยจิราธิวัฒน์เนี่ยคุณพ่อเขาอ่ะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมอะไรเขาถึงรู้อะไรเนี่ยก็ภูมิใจอย่างมากนะที่เขาสำเร็จในทางนี้ คือบางคนก็จะบอกว่าแบบฟลุกหรือเปล่าแบบทำเพลงมาแล้วมันคนดันแบบว่าดันชอบดันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบหลับตาแล้วนึกดีๆอะ process การทำงานของเขาอะเขาแบบทำแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะอย่างวิบวับเนี่ยเปิดมาวันแรกอะถ้าเราจำไม่ผิดนะวิวแค่10,000 เดียวแบบ10,000แบบ10,000หน่อยๆด้วยอะครบ24 ชั่วโมงแล้วอะ10,000หน่อยๆวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่20,000เลยคือแบบน้อยมากแล้วเขาบอกว่าแบบลองทำเป็นเต้นเป็นอะไรอย่างนี้ดูดีไหมเราก็บอกว่าก็ดีช่วงแรกๆลงไปก็ยังนิ่งๆนะแต่เขาก็ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็ไม่แบบไม่รู้โฮปอ่ะเขาก็แบบทำต่อยังถ่ายต่อถ่ายครั้งแรกยังเงียบๆฉันก็ไปถ่ายอีกทีนึงฉันไปทะเลฉันก็ถ่ายฉันก็ลงคือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบไม่ได้แบบปล่อยมือจากมันไปอ่ะจนมันก็ค่อยๆบึบขึ้นมาแล้วมันเหมือนมันทบกระดาษจากแบบ10เป็น20เป็น40แล้วมันทบไปเรื่อยๆจนมันก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบจากล้านเป็น10 ล้านขึ้นมา20-30ปุ๊บจนเป็น100 ล้านมันแบบเราก็เห็นจากความพยายามมันไม่ได้แบบว่านอนตีพุงอยู่บ้านแล้วมันแบบมันเป็นของมันไปเองมันมีอ่ะกว่าจะถึงแบบถึง100อ่ะมันมี1 2 3 4 5กว่าจะมาถึง100เหมือนกันเนาะผมก็แค่ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราเลือกที่จะทำอะเราเลือกแล้ว ตอนนี้มันมาไกลกว่าที่เราจะหยุดแล้วอะเราไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมีวันนี้ผมไม่เคยคิดจากผมทำเพลงในห้องนอนคนเดียวผมเปิดคอนเสิร์ตคนเดียวอะคนดูคนเดียวคือพี่เลี้ยงผมอะผมไม่เคยคิดว่าวันนี้ผมจะมีโอกาสที่ได้ร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นหมื่นคนแล้วคนเขาร้องเพลงได้ไม่เคยคิดแต่มันเป็นสิ่งที่ผมแบบสุขสุดๆเลยครับและเพลงนี้ก็ทำให้ผมได้รับอะไรที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนแบบ
บ้าบอที่สุดอะไรเงี้ยและในขณะเดียวกันเป็นเพลงไทยที่ reach out ถึงคนต่างชาติประเทศเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งหลายหรือแม้กระทั่งประเทศที่ไกลกว่านั้นประเทศที่อยู่ในยุโรปที่อาจจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องแต่ฟังดริฟฟังลิดฟังอะไรพวกนี้ออกเราได้เห็นคอมเมนต์จากประเทศที่เราไม่ได้ expect เลยว่าเขาจะเข้ามาฟังเพลงนี้ของเราเราไม่เคยคิดเลยว่าเพลงเราจะถึงต่างชาติได้ไม่อันนี้เป็นอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยสุดท้ายก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันสามารถถึงคนอื่นได้นะนอกจากคนไทยก็เลยอยากที่จะลองทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น international track ครั้งแรกที่ผมจะทำเป็นภาษาอังกฤษครับให้กับกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้ฟังภาษาไทยและนี่คือป๊อก Mindset ศิลปินที่ยังต้องพิสูจน์ตัวตนในความรักทางดนตรีต่อไปเราในฐานะคนฟังมีหน้าที่ตัดสินผลงานของเขาเพียงแค่คำว่าชอบหรือไม่ชอบกับผลงานใหม่ๆของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปฝากอะไรถึงป๊อก Mindset นะครับ ขอบคุณที่สู้มาด้วยกันมั้งที่อยู่กันมาจนมีวันนี้วันที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรเงี้ยก็ไม่เคยผิดหวังแล้วกันที่เกิดมาเป็นคนคนนี้ขอบคุณมากที่ชีวิตนี้เราเป็นเราอะไรเงี้ยใช่แปลกดีนะเป็นคำถามที่แปลกนี่แต่ไม่เคยคิดเลยไม่เคยผิดหวังที่ชีวิตนี้เป็นเราครับสวัสดีครับป๊อก Mindset ครับ